เคยไหมครับที่คุณเงียบอยู่เฉยๆแต่ในใจกลับปั่นป่วนเหมือนมีพายุหรือบางครั้งคุณอยากจะนิ่งอยากจะใจเย็นแต่สุดท้ายกลับระเบิดออกมาเหมือนโดนใครสั่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ใครที่ทำร้ายเราแต่คือใจเราเองที่เรายังไม่เคยรู้จักมันดีพอคลิปนี้จะพาคุณเข้าใจว่าการรู้ทันใจ ไม่ใช่คำพูดสวยๆ แต่คือทักษะที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณ ยินดีต้อนรับสู่ลึกแต่ไม่ลับ พื้นที่สำหรับคนที่อยากเข้าใจตัวเองในระดับที่ลึกขึ้น จนวันหนึ่ง คุณไม่ใช่แค่อยู่รอดแต่อยู่เป็น เราจะเริ่มจากหัวข้อที่หนึ่ง ด้วยใจไม่ใช่เรา แต่เรามักถูกมันพาไป คุณเคยสังเกตไหมครับว่าบางครั้งคุณอยากนิ่งแต่ใจกลับร้อน คุณอยากให้อภัยแต่ในใจก็ยังเจ็บ เรามักคิดว่านี่คือฉันว่าฉันคือคนที่โกรธ ฉันคือคนที่คิดลบ ฉันคือคนที่อ่อนแอ แต่ความจริงคือสิ่งเหล่านั้นมันแค่เกิดขึ้นในใจไม่ใช่ตัวคุณ เปรียบเทียบง่ายๆ ใจก็เหมือนแม่น้ำ ความคิด ความรู้สึก อารมณ์ก็คือกระแสน้ำ ถ้าคุณเผลอลงไปลอยไปกับกระแสนั้น สุดท้ายคุณจะจมอยู่กับมันโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณเป็นเพียงผู้ดูน้ำไหล คุณจะไม่ถูกพัดพาไป คุณจะเห็นมันชัดขึ้น และคุณจะรู้ว่ามันเปลี่ยนตลอดเวลา เราถูกฝึกให้ใช้สมองคิดวิเคราะห์มากมาย แต่กลับไม่เคยถูกฝึกให้ดูใจตัวเอง นี่จึงเป็นเหตุผลที่คนจำนวนมาก ทั้งที่ภายนอกสำเร็จ แต่ภายในกลับรู้สึกเหมือนหลงทาง เพราะเขาไม่รู้ว่าใจที่ฟุ้งซ่านไม่ได้แปลว่าเราผิด ใจที่โกรธก็ไม่ได้แปลว่าเราคือคนเลว ใจที่เศร้าก็ไม่ได้แปลว่าเราพังเสมอไป ใจเป็นแค่สิ่งที่เปลี่ยนตลอดเวลา เหมือนท้องฟ้าที่เปลี่ยนสีในแต่ละวัน คุณไม่สามารถหยุดฝนตกได้ แต่คุณสามารถถือร่มแล้วก้าวต่อไป ใจก็เช่นกัน คุณไม่จำเป็นต้องหยุดมัน แต่คุณจำเป็นต้องรู้ทันว่ามันกำลังเปลี่ยนแปลงอะไรในคุณ เมื่อคุณเห็นว่าใจไม่ใช่ตัวเรา คุณจะหยุดด่วนสรุป หยุดตัดสินตัวเอง และเริ่มมีอิสรภาพในแบบที่ลึกที่สุด หัวข้อที่สองด้วยอารมณ์มาไว แต่สติคือสิ่งที่เลือกได้ หลายครั้งที่เราเสียใจ แล้วเผลอพูดคำที่ไม่ควรพูด หลายครั้งที่เรารู้สึกไม่โอเค แล้วทำในสิ่งที่ตัวเองก็ยังสงสัย คุณอาจคิดว่าฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ แต่อันที่จริง คุณไม่ได้ขาดการควบคุม คุณแค่ไม่ได้อยู่กับตัวเองมากพอ อารมณ์คือสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ใครๆก็มีความโกรธ ความเศร้า ความอิจฉา ความกลัว ไม่ใช่เรื่องผิดที่เรารู้สึกแบบนั้น แต่สิ่งที่เปลี่ยนคุณคือ คุณตอบสนองยังไงต่างหาก คนที่ฝึกใจได้จะไม่รีบตอบโต้ตามอารมณ์ทันที เขาจะเงียบก่อน เพื่อดูว่านี่คือเสียงของใจที่ปั่นป่วน หรือคือสิ่งที่ควรทำจริงๆ เพราะอารมณ์มันเหมือนไฟ มันร้อน รุนแรงและลามได้เร็ว แต่สติคือรู้ว่าเราไม่ใช่ไฟ แล้วเราก็ไม่ต้องเป็นเชื้อเพลิงให้กับมัน มีคนเคยถามหลวงพ่อชา สุภัทโทว่า เวลามีอารมณ์รุนแรงควรทำยังไง ท่านตอบเพียงว่า เงียบไว้ก่อน อย่าพูด อย่าทำ อย่าตัดสินใจ เพราะทุกอย่างที่ทำตอนใจไม่สงบ มักไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด จิตวิทยาเองก็ยืนยันในจุดนี้ว่า เวลาคนมีอารมณ์รุนแรง สมองส่วนเหตุผลจะถูกปิด สมองจะเข้าสู่โหมด เอาตัวรอดและตัดสินใจด้วยสัญชาตญาณ
ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ใช่คำตอบที่ดีในระยะยาว ดังนั้นการรู้ทันอารมณ์ไม่ใช่เรื่องของศีลธรรมเท่านั้น แต่มันคือทักษะที่ช่วยให้คุณมีชีวิตที่ฉลาดขึ้น สงบขึ้น และเจ็บน้อยลง คุณไม่ต้องเป็นคนใจเย็น100%คุณแค่ต้องฝึกให้รู้ว่า ตอนนี้เราโกรธอยู่ อย่าพูด ตอนนี้เราเสียใจ อย่าเพิ่งตัดสิน ตอนนี้เราอิจฉา ให้กลับมารู้สึกข้างใน เพราะความรู้สึกมาไว แต่วิธีตอบสนองเราเลือกได้ หัวข้อที่ 3 สิ่งที่คุณคิดว่าใช่ อาจเป็นแค่ความเคยชินที่ยังไม่ถูกตรวจสอบ เคยไหม ที่เรายึดมั่นในอะไรบางอย่าง ทั้งที่ลึกๆข้างใน เราก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ เราทำสิ่งเดิมซ้ำๆคิดแบบเดิม ตอบสนองแบบเดิมไม่ใช่เพราะเราตรวจสอบแล้วว่ามันดี แต่เพราะเราคุ้นกับมันมากจนไม่เคยตั้งคำถาม มนุษย์เรามีระบบที่เรียกว่า cognitive bias หรืออคติทางความคิด เป็นกลไกทางสมองที่ทำให้เรารู้สึกว่า อะไรที่คุ้นเคย เท่ากับปลอดภัย อะไรที่แตกต่าง เท่ากับอันตราย ดังนั้นแม้บางความสัมพันธ์จะทำร้ายเรา แม้บางนิสัยจะฉุดรั้งเรา เราก็ยังอยู่กับมัน เพราะความเคยชินทำให้เรากลัวการเปลี่ยนแปลง พระพุทธเจ้าทรงเรียกสิ่งนี้ว่า สัญญาเก่า คือความจำ ความรู้สึกเดิมที่ถูกบันทึกไว้ในใจเรา และสิ่งเหล่านี้เป็นแว่นตาในการมองโลก มองคนผิดเป็นคนดี มองสถานการณ์อันตรายว่าโอเค มองปัญหาว่ามันคือโชคชะตา การรู้ทันจิตใจคือการกล้าถอดแว่นเดิม และกล้าสงสัย ในสิ่งที่เราคิดว่าใช่ นักจิตวิทยาคาวจังเคยกล่าวไว้ว่า until you make the unconscious conscious it will direct your life and you will call it fate ถ้าแปลว่าปราบใดที่คุณยังไม่รู้จักจิตใต้สำนึกของตัวเอง มันจะควบคุมชีวิตคุณ และคุณจะเรียกมันว่าโชคชะตา ลองคิดดูเราใช้ชีวิตมานานแค่ไหน โดยไม่เคยถามใจตัวเองว่า สิ่งที่ฉันทำอยู่ ฉันทำเพราะมันใช่ หรือเพราะฉันกลัวการเปลี่ยนแปลง ถ้าคุณอยากก้าวไปอีกระดับ การพัฒนาตัวเองต้องเริ่มจากการสงสัยตัวเองอย่างจริงใจ ไม่ใช่สงสัยเพื่อทำร้าย แต่สงสัยเพื่อเข้าใจ และให้อภัยตัวเอง ความเคยชินไม่ใช่เรื่องผิด แต่ถ้ามันเริ่มทำให้คุณทุกข์ ก็อาจถึงเวลาที่ต้องถอดแว่นเดิม แล้วเริ่มมองโลกด้วยตาเปล่าอีกครั้ง หัวข้อที่ 4 อยู่กับตัวเองให้เป็นก่อนที่ใจจะหลอกเราซ้ำอีก หนึ่งในความทุกข์ที่ซ่อนลึกที่สุดของมนุษย์ไม่ใช่การอยู่คนเดียว แต่คืออยู่กับตัวเองไม่เป็น อยู่แล้วฟุ้งซ่าน อยู่แล้วเจ็บซ้ำกับอดีต อยู่แล้วคิดว่าเราคงไม่พอ เคยสังเกตไหมว่าบางครั้งเราไม่ได้ทุกข์เพราะคนอื่น แต่ทุกข์เพราะใจเราเอง เพราะเรายังไม่เคยฝึกใจให้หยุดซ้ำเติมตัวเอง พุทธศาสนาบอกว่าจิตมีลักษณะเหมือนน้ำ ถ้าใจสงบมันใส เห็นชัด แต่ถ้าใจสั่นทุกอย่างจะขุ่นมัว แม้ความจริงอยู่ตรงหน้า เราจึงจำเป็นต้องฝึกอยู่กับตัวเอง ฝึกฟังเสียงความคิด ฝึกดูอารมณ์ที่แวบขึ้นมา โดยไม่ต้องเชื่อทุกอย่างที่ใจคิด เพราะไม่ใช่ทุกความคิดคือความจริง พระพุทธเจ้าสอนว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว ถ้าเราคุมใจได้ชีวิตทั้งระบบจะเปลี่ยน แต่ถ้าใจยังฟุ้งยังกลัวยังผูกพันกับอดีตหรืออนาคต เราจะกลายเป็นทาสของใจตัวเอง การอยู่กับตัวเองไม่ได้หมายถึงการตัดขาดจากโลก แต่มันคือการกลับมารู้ทันใจ เหมือนคนที่หายใจอยู่ตลอด แต่เพิ่งรู้ตัวว่า เราหายใจนี่นา นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า metacognition คือการรู้เท่าทันความคิด คือไม่ปล่อยให้ใจไปตามอารมณ์เอง แต่เฝ้าดูมันด้วยความนิ่ง ไม่ตัดสิน ไม่ด่วนเชื่อ ไม่ต่อต้าน คนที่เข้าใจจิตใจตัวเองจะไม่รีบตอบโต้ ไม่รีบปฏิเสธสิ่งที่รู้สึก เพราะเขารู้ว่าบางอารมณ์มาแล้วไป บางความรู้สึกไม่ต้องจัดการ แค่มองให้เห็นมันก็เบาบางลง ดังนั้นถ้าคุณกำลังหลงทางในใจตัวเอง
ขอเพียงอย่าเพิ่งวิ่ง แค่นั่งนิ่งๆ แล้วเฝ้าดู เหมือนพระที่เฝ้าไฟ ไม่ดับ ไม่เร่ง ไม่เป่า แค่เฝ้าดู แล้วคุณจะพบว่า แท้จริงแล้ว เรามีบ้านที่ปลอดภัยที่สุดอยู่แล้ว คือใจที่เข้าใจตัวเอง หัวข้อที่ 5 ความคิดของคุณอาจไม่ใช่ของคุณ รู้ทันความคิดหลอกที่ใจสร้างขึ้นจากอดีต คุณเคยเชื่อในความคิดของตัวเองมากขนาดไหน เคยไหมที่เสียงในหัวบอกว่า ฉันไม่ดีพอ ฉันไม่มีค่า ฉันไม่คู่ควรกับความสุข แล้วคุณก็เชื่อมันเหมือนเป็นคำสั่งจากพระเจ้า แต่วันนี้ผมอยากชวนคนตั้งคำถามกลับไปว่า ใครเป็นคนใส่ความคิดนั้นลงมาในหัวคุณ คุณเองหรือเสียงของใครบางคนในอดีต ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมของคนเราถูกหล่อหลอมจาก inner voice หรือเสียงภายในที่เกิดจากประสบการณ์ตั้งแต่เด็ก บางคนถูกตำหนิจนฝังใจ บางคนเติบโตมากับคำพูดแย่ๆที่คนใกล้ตัวพูดซ้ำๆอย่าทำเลย เดี๋ยวพลาด เธอไม่เก่งพอหรอก เป็นแบบนี้ใครจะรัก และเสียงเหล่านั้นมันไม่ได้หายไป แต่มันค่อยๆถูกดูดซึมจนกลายเป็นเสียงของตัวเราเอง ทั้งที่แท้จริงแล้วมันคือความคิดของคนอื่นที่เรารับมาโดยไม่รู้ตัว พุทธศาสนาจึงสอนให้พิจารณาความคิด ไม่ใช่แค่คิดแล้วเชื่อ แต่คือคิดแล้วแยกแยะว่า นี่คือความจริงหรือเพียงเศษซากของอดีต ความคิดที่ว่า ฉันล้มเหลว อาจไม่ใช่เพราะคุณล้มจริงๆ แต่อาจเป็นเพราะครั้งหนึ่ง คุณเคยถูกหัวเราะใส่ แล้วใจคุณก็ปิดตัวเองไว้ตั้งแต่นั้น นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า core belief หรือความเชื่อหลักที่ฝังราก ซึ่งไม่ได้ถูกวิเคราะห์ แต่ถูกสั่งสม มันเหมือนรอยแผลเป็นในใจที่ไม่เคยลบ แต่เราสามารถเรียนรู้ที่จะไม่เชื่อมันได้อีกต่อไป ดังนั้นการพัฒนาตัวเองที่ลึกที่สุดอาจไม่ใช่การเรียนรู้สิ่งใหม่ แต่คือการถอนรากความเชื่อที่ผิดที่ฝังไว้โดยคนอื่น แต่เราดันแบกมันไว้เอง ความคิดที่ทำร้ายคุณไม่จำเป็นต้องเป็นของคุณ และคุณมีสิทธิ์จะวางมันลง เพราะในที่สุดแล้วเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเชื่อทุกเสียงในหัว แต่เกิดมาเพื่อรู้ให้ทัน แล้วเลือกที่จะเดินไปด้วยความเข้าใจใหม่ หัวข้อที่ 6 คุณไม่ได้เหนื่อยเพราะทำมากเกินไป แต่เพราะคิดไม่หยุด การเข้าใจใจที่ฟุ้งซ่านคือจุดเริ่มต้นของความเบา เคยไหมที่คุณนอนทั้งคืนแต่ตื่นมาแล้วรู้สึกเหนื่อยกว่าเดิม ทั้งที่ไม่ได้ออกแรง ไม่ได้ทำงานหนัก แต่รู้สึกเหมือนแบกอะไรบางอย่างไว้ตลอดเวลา คำตอบคือ คุณไม่ได้เหนื่อยเพราะร่างกาย แต่เหนื่อยเพราะใจไม่เคยหยุดพักเลย ในจิตวิทยามีคำว่า mental overload หรือภาวะล้นในใจ มันเกิดขึ้นเมื่อคุณคิดไม่หยุด วนไปวนมาระหว่างอดีตที่แก้ไขไม่ได้กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง คุณย้อนกลับไปคิดเรื่องผิดพลาดเมื่อ 5 ปีที่แล้วกังวลกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นอีก 5 ปีข้างหน้า โดยลืมไปว่า ตอนนี้คุณยังมีชีวิตอยู่ในวันนี้ พุทธศาสนาเรียกสิ่งนี้ว่า วิตก เป็นรูปแบบของความคิดที่เกิดขึ้นต่อเนื่องไม่จบ และแม้เราจะนั่งเฉยๆไม่ขยับ แต่ใจของเราก็ทำงานหนักกว่าร่างกายหลายร้อยเท่า คนส่วนใหญ่จึงไม่ได้พังเพราะทำงาน แต่พังเพราะคิดไม่หยุด และที่ร้ายกว่านั้นคือ คิดในสิ่งที่ไม่มีคำตอบอยู่แล้ว คิดว่าถ้าวันนั้นฉันเลือกอีกทาง ชีวิตจะดีขึ้นไหม คิดว่าถ้าฉันล้มอีกครั้งล่ะ จะยังมีใครอยู่ไหม คิดว่าเขาจะมองฉันยังไงถ้าฉันเป็นแบบนี้ไปตลอด ความคิดแบบนี้ไม่ได้พาเราไปข้างหน้า แต่มันฉุดรั้งเราไว้ในห้วงแห่งความกังวล เหมือนคนที่เดินอยู่บนสายพาน ก้าวขาแต่ไม่เคยไปไหน วิธีการออกจากวงจรนี้ไม่ใช่การพยายามคิดให้หยุด แต่คือการตระหนักรู้ว่าเรากำลังคิดอยู่ และไม่จำเป็นต้องเชื่อมันทุกอย่าง เพราะความคิดไม่ใช่ความจริง มันเป็นแค่ข้อมูลในใจที่บางครั้งก็แปดเปื้อนด้วยความกลัว ความเจ็บ ความผิดหวัง
แต่เมื่อเรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน หายใจลึกๆแล้วถามใจว่า ตอนนี้ฉันปลอดภัยหรือยัง ตอนนี้ฉันมีอะไรที่พอใจบ้าง ฉันยังรักตัวเองได้อยู่ไหม แค่คำถามง่ายๆเหล่านี้ก็เพียงพอที่จะปลุกเราจากความคิดฟุ้งซ่านและพาเรากลับสู่ความสงบ เพราะท้ายที่สุดแล้ว คนที่หยุดคิดในเวลาที่ควรหยุด คือคนที่ฟื้นใจได้ไวที่สุด และบางครั้งการไม่คิดคือการดูแลใจที่ดีที่สุด โดยไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเลยแม้แต่นิดเดียว จิตใจของเราไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือเพื่อนสนิทที่สุดที่คอยสะท้อนว่าเรากำลังเป็นอย่างไร และบางครั้งมันก็แค่ต้องการให้เรารับฟัง ไม่ใช่แก้ ไม่ใช่เปลี่ยน ไม่ใช่กดทับ แค่เข้าใจว่ามันก็เหนื่อย มันก็กลัว และมันก็รักเรา ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าตัวเองคิดมากเกินไป พูดกับตัวเองรุนแรงเกินไป หรือหลงทางอยู่ในความคิดที่ไม่มีทางออก ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่ได้อยู่คนเดียว ทุกคนต่างเคยผ่านจุดนั้น และทุกคนก็มีโอกาสเข้าใจตัวเองได้มากขึ้น ถ้ากล้าที่จะฟังหัวใจมากกว่าฟังเสียงรบกวนรอบตัว ขอบคุณที่อยู่ตรงนี้ และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ กดติดตามช่องลึกแต่ไม่ลับไปด้วยนะครับ เพราะที่นี่เราจะค่อยๆเดินไปด้วยกัน ช้าแต่ลึกและเต็มไปด้วยความหมาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลใจตัวเองให้ดีนะครับ